เดี๋ยวรอสักครู่นะคะมะพร้าวใส่อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างไหมครับผม อย่างมีหมดเลยค่ะใส่ได้5-6 อย่างอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหน่อยก็ได้เมื่อฉันหาทางใส่ใจทำไมเหมือนเธอรำคาญยิ่งใกล้กันทุกทีเอื้อมือเข้ามายิ่งดูห่างๆจะเพียงลำพังทุกครั้งที่รู้ว่าเธอแอบมีใครก็วันหนึ่งฉันเป็นคนละคนมีกำลังจะรักความรู้สึกนี้ได้ยังไง เธอรับได้ไหมถ้าฉันมีใครอีกคนอยากถามว่าเธอทนกล้าพูดคำเตือนในหน้าฟังขอบอกกันให้เธอตายใจเธอ ได้แล้วค่ะ รับไม่ไหวขอให้เธอหยุดได้ไหม ที่ปลอ